พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันในการนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะคะจากสมุยค่ะนะคะข้ามไปขนอมซึ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชใกล้นิดเดียวเอง30 นาทีเดี๋ยวพาไปดูอะไรสวยๆนะคะโดยเฉพาะหาดสวยๆ75 ไร่สวยขนาดไหน let's goส่วนตัวกันเลยทีเดียวค่ะนะคะเรียกได้ว่ามันสวยมากโดยเฉพาะหน้าหาดนั้นนะคะพอจอดเรือปุ๊บก็จะเห็นเลยค่ะนะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็คืออยู่ที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะเนรมิตตรงบริเวณหน้านี้เป็นอะไรนะคะต้องติดตามกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปชมธรรมชาติกันก่อนแล้วกันนะคะว่าทะเลสวยแค่ไหนหาดสวยแค่ไหนมีหน้าผาที่สวยงามด้วยเลยที่สวยแล้วก็ยังมีความเป็นธรรมชาติและหาดส่วนตัวด้วยห้อมล้อมไปด้วยภูเขาด้วยนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากๆค่ะเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญทรายนุ่มบนเนื้อที่75 ไร่แต่ตอนนี้ค่ะนะคะก็เต็มอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพากลับบ้านกันแล้วกันเนาะบอกเรือไว้ด้านนู้นค่ะนะคะและเดี๋ยวมีที่ไหนที่น่าสนใจกันอีกบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันแต่ว่าวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย